ดามาแล้วดามาแล้ว มาแล้วเว้ยหนึ่งพวงโอ้โหนี่มายาวเลย Enjoy the night เดี๋ยวยืนหมุนอยู่อย่างนี้ค่ะแป๊บนึง เว้ยเว้ยมาแล้วเว้ยวู้โอ้โหจุดโคตรไกลเลยโอ้โห ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทศกาลไฟเวิร์คพัทยาอย่างเป็นทางการด้วย วู้ฮู้เป็นวันเปิดเว้ยไฟเวิร์กพัทยาเว้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้ยตอนนี้เป็นโอ้ยต้อนรับเข้าสู่เทศกาลภูพัทยานะครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเยี่ยมสว่างโอ้ยโอ้ยเนี่ยโอ้โหอย่างใกล้มึงโคตรใกล้เลย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะคะ สวัสดีครับ